สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2022 กันนะครับ มาดูกันตัวแรกเลยนะครับ เหมือนเคยก็คือยูโรก็เป็นไปตามคาดเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่า Short Term Bias กับ Interim Bias เนี่ยมันเป็น Neutral ทั้งคู่นะครับ นี่คือกรอบที่ตลาดนั้น Balancing อยู่ โดยเมื่อวันศุกร์ตลาดขึ้นไปสู่ขอบบนนะครับของ Balancing Area เราเจอ Seller กลับเข้ามา Active จากนั้นวันเดียวกันนั่นแหละหลังจาก Seller Active ราคากลับลงมาด้านล่างที่ขอบล่างของ Balancing Area เราเจอ Buyer กลับเข้ามา Active เพราะฉะนั้นวันศุกร์ตลาดเป็น Two Side Market Alignment กับ Short Term Bias ซึ่งเป็น Neutral มาสู่วันนี้นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ Bias ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็น Neutral ทั้ง2 Time Frame เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดหมายได้ว่าตลาดก็คงจะยัง Balancing อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับโดย Good Trade Location ในการช็อตเริ่มต้นตั้งแต่ Pre-Market Resistance ราคาอยู่ที่ 13747 ถึง 13792 ขึ้นไปจนถึง Initial Resistance Zone ที่ 13891 ถึง 13958 ตราบใดที่ยังไม่เบรกขึ้นไปเหนือ Initial Resistance Zone มีสิทธิ์เสมอที่เราจะเห็น Responsive Seller กลับเข้ามา Active นะครับจากนั้นด้านล่าง Good Trade Location ในการเทรด Long Side เริ่มต้นตั้งแต่ Support Zone นี้นะครับจริงๆเรามี Pre-Market Support อยู่ที่นี่ด้วยที่ 13529 ถึง 13578 แต่ตรงนั้นใช้เป็น Reference Point เท่านั้นนะครับที่จะบอกเราว่าตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่เหนือ 13529 ถึง 13578 ตลาดจะ bullish พอสมควรใน smaller time frame นะครับแต่ตรงนั้นไม่ใช่ good trade location ในการเทรด long side เนื่องจากว่ามันเป็นกลางโซนกลาง balancing area พอดีเป๊ะนะครับแต่ area ที่เป็น good trade location ในการเทรด long side เริ่มต้นตั้งแต่ support zone 13316 ถึง 13379 โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ initial support 13131 ถึง 13204 ตราบใดที่ราคายังติดอยู่ใน balancing นี้ short term bias จะเป็น neutral ต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือยูโรพาวดอลลาร์เองก็เหมือนกับยูโรนะครับราคาขึ้นไปสู่ initial resistance zone ของวันศุกร์ seller กลับเข้ามา active นะครับเป็นไปตาม bias ทั้ง2 time frame ซึ่งเป็น neutral ทั้งคู่เราคาดหมายว่าตลาดน่าจะเป็น two side market จากนั้น seller active แล้วราคาลงไปสู่ initial support เราเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนมากว่าตลาดนั้นเป็น two side market ในวันนี้เองก็คล้ายๆกับยูโรนะครับยังไม่เปลี่ยนตลาดยังคง balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้น short term bias กับ interim bias จะเป็น neutral อยู่ต่อไปโดยด้านบนนะครับ good trade location ก็แน่นอนก็คือที่ initial resistance zone 36381 ถึง 36500 จากนั้นด้านล่างนะครับเรามี initial support อยู่ที่ 35678 ถึง 35742 โดยวันนี้เรามี pre-market support นะครับเอาไว้ใช้เป็น reference point ซึ่งจะบอกเราว่าใน smaller time frame ตลาด bullish หรือไม่นะครับถ้าหากว่าราคาไม่เบรกลงมาใต้ pre-market support นี้ 35989 ถึง 36062 โอกาสที่จะเบรกขึ้นไปเหนือ initial zone ซึ่งก็จะเท่ากับเบรก balancing ใหญ่ด้วยขึ้นไปสู่ด้านบนแล้วก็จะเป็น up trend ถ้าเบรกได้ hold ได้เหนือ initial resistance zone จะเอฟเฟกต์กับ short term bias ต้องปรับเป็น bullish ทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่ายังไม่เบรกก็มีสิทธิ์สูงที่สุดท้ายจะลงมาถึง initial support อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนี่คือพาวดอลลาร์โอเคสำหรับทองคำนะครับก็อย่างที่บอกไว้เมื่อวันศุกร์นะครับเรามีโซนเล็กอยู่ที่ time frame เล็กกว่านี้นะครับก็คือโซนนี้นั่นเองเมื่อวันศุกร์คือราคา83ถึง85นะครับปรากฏว่าราคาลงมาถึงแค่86เท่านั้นแล้วก็เป็นไปตามที่บอกไว้นะครับถ้ามันโฮอยู่เหนือ83ถึง85ในวันศุกร์มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะเบรกขึ้นด้านบนนะครับขึ้นไปสู่โซนสำคัญด้านบนนะครับซึ่งเป็นขอบบนและของ balancing ใหญ่ต้องไม่ลืมภาพนี้นะครับเรา balancing มาเกือบปี
อยู่ในกรอบนี้เพราะฉะนั้นที่ area นี้แน่นอนเป็น area ที่สำคัญเป็น larger time frame resistance ซึ่งเราคาดหมายได้ว่า first test นะครับตอนที่ราคาขึ้นมาถึงครั้งแรกเราน่าจะเห็นเซลเลอร์กลับเข้ามา active เพียงแต่วันศุกร์ก็บอกเอาไว้นะครับว่าถ้ามันโฮอยู่ได้เหนือ83ถึง85อาจจะเบรกไฮนี้ขึ้นไปนะครับแล้วขึ้นไปเทสขอบ balancing area ด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราดูใน time frame ระดับกลางระยะกลางนะครับเราจะเห็นว่าเมื่อวันศุกร์หลังจากที่ตลาดปิดนะครับราคาขึ้นไปถึง1908จากนั้นเซลเลอร์กลับเข้ามา active นะครับนี่คือครั้งที่2แล้วครั้งแรกที่นี่ส่วนครั้งที่2ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจำเป็นต้องดู area เดิมนี่แหละ83ถึง86ดูว่าจะโฮไหมนะครับถ้าหากว่าทองคำสามารถโฮอยู่เหนือ83ได้ก็มีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับอยู่ที่ higher price แต่ถ้าเริ่มเบรกลงมาใต้83ยังมีสิทธิ์อยู่ที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ที่โซน74ถึง79แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าหากว่าเบรกลงไปใต้74ได้ก็จะเริ่มเป็นสัญญาณที่บอกเราว่าเซลเลอร์เริ่มกลับเข้ามา active นะครับเดี๋ยวเราเคลียร์เลเวลนี้ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก๊อปอันนี้ไว้ให้นะครับนั่นคือ area ที่เราต้องดูใน smaller time frame ว่าทองคำจะโฮอยู่เหนือ83ไหมถ้าโฮไม่ได้ก็อาจจะมาเจอ buyer ที่74ถึง79แต่ถ้า74ยังโฮไม่ได้อีกถ้าเบรกลงมาได้แล้วโฮอยู่ใต้74จะเป็นสัญญาณ weakness นะครับคราวนี้ใน short term time frame นะครับแล้วก็จะคอนเฟิร์มในระดับหนึ่งว่าเราอาจจะเจอเซลเลอร์กลับเข้ามา active แล้วนะครับโอเคนี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับก็อย่างที่บอกเอาไว้เลยเมื่อวันศุกร์ถ้าเบรกลงไปใต้40099จะคอนเฟิร์มว่าอะไรคอนเฟิร์มว่าราคาน่าจะลงไปถึงโซน38748ถึง39300แล้วมีสิทธิ์ด้วยที่จะเบรกนะครับลงไปต่ำกว่านี้ได้อีกเพราะฉะนั้นก็อย่างที่เราเห็นนะครับมาสู่วันนี้เนี่ยสถานการณ์ตลาดยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับ Bias ยังคงเป็น neutral bearish อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นตราบใดที่ราคาโฮอยู่ใต้โซนนี้40714ถึง41570มีสิทธิ์ที่จะลงมาถึงซัพพอร์ตโซน36259ถึง37329ซึ่งเราน่าจะเห็น responsive buyer active ที่นี่แต่เป็นเพียงระยะสั้นเท่านั้นนะครับเพราะว่า area ที่น่าจะดึงดูด buyer ได้นะครับน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่โซนนี้31887ถึง33337โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่28800ถึง30173เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นขอบนะครับของ balancing area ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันยังไม่เบรกลงไปใต้28800 big picture larger time frame bias จะเป็น neutral ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูเป็น step by step ไปถ้าโฮนะครับอยู่ใต้40714ถึง41570มีสิทธิ์ที่เราจะเห็นเซลล์กลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้นลงไปต่ำกว่านี้นะครับแต่ถ้าเริ่มเบรกขึ้นไปเหนือ40714ถึง41570ตลาดก็น่าจะเริ่ม balancing แล้ว Bitcoin ก็น่าจะเริ่มมีเสถียรภาพพอสมควรนะครับโอเคเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้อย่างไรก็ตามนะครับก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ